the ไปดูของพี่ตั๊กแต่ที่เขาบอกไม่ได้ซื้อคือแต่ว่าอาจจะเป็นแบบวันว่างวันหยุดแล้วก็มีแหล่งเขาที่นั่งก็ไปก่อนอะไรไปดูร้านก่อนเก๋ก่อนสมัยเรายังไม่เคยเข้าไปในร้าน ใช่ค่ะอยู่แต่หน้าร้าน เราไปดูในร้านก็ได้เขาที่เขาตัดต่อ เท่าไหร่นะพี่โอ๊ตที่เท่ากันด้านหน้าเลยค่ะ คุณก็เดี๋ยวพี่ก็ซัพพอร์ตเรื่องทำอะไร ได้เขาโปรโมท Welcome everyone to my channel with my name Ready today FC ready วันแล้วนะคะมาดูสลิปไปค่ะคนละเล่นสลิปนะจ๊ะPTM 30 minutes 30 minutes today Iจะมีin YouTube again นะคะ How long have you been here? Selling this? 7 years yeah I still will be 7 years I always look you at the YouTube channel. Thank you very much สวยมาก ขอบคุณค่ะแฟนแล้วนะ ดีแล้วแกเอามาฮีโร่แบบธรรมดาฮีโร่เดียวไปอันต่อไป
CUL อินเตอร์คุณเด็กค่ะขอบคุณค่ะThank you people around the world watching. Have a good day for you. Hello, Nikkei. Welcome, Nikkei. Can I have some chocolate? That's better. Take one. มีเนี่ยมีนะคะNow, 9 minutes. Okay, 9 minutes. 9 p.m. Covid 26 minutes in Thailand. อาบน้ำนะคะอาบน้ำเย้ Thank you ค่ะ เหลือเยอะไหมเหลือค่ะแม่ไม่เยอะค่ะเหลือให้โชว์ไหม 1-7 back. Look your back. Best of luck. สแตนดาร์ดเป็นเขาเรียกที่ถูกค่ะสิบอร์ดนะคะ Selezionate da cosa di casini extra dalla Our other videos, short and live streams is Real food, real streets, real stories. This is the Street Food Project.